หนูรักคุณยิ่งกว่าชีวิตของหนูเองอีกนะคะคุณละพรบังเอิญบุญคุณของฉันมันไม่ใช่ถุงยางมันเลยคุมกำเนิดความคันของแกไม่ได้ไงโซ่ล่าลูกหมาของหนูหรือเปล่าคะลูกหมาของแกเหรอฉันจำได้ว่าตอนที่ลูกหมาตัวนั้นมาที่นี่วันแรกชาบอกว่าเป็นลูกหมาของเขาแต่วันนี้มันกลายเป็นลูกหมาของแกไปแล้วหนูดูแลมันทุกวันให้ข้าวให้น้ำมันเลยคิดว่ามันเป็นลูกหมาของหนูอะค่ะเหมือนกับที่ฉันฝากแกซักผ้าให้ชาแกก็เลยเผลอคิดว่าชาเป็นของแกใช่ไหมคุณเจ็บไม่เคลียร์ถ้าแกเจ็บเกียรติจำเอาไว้เลยนะว่านี่มันยังเจ็บไม่เท่ากับที่ฉันเจ็บคุณคะหนูไม่ได้แกอย่าบอกนะว่าแกไม่ได้เป็นแบบที่ฉันพูดเพราะถ้าแกไม่ได้คิดอะไรกับจ๋าแล้วเมื่อคืนแกจูบกับผัวฉันทำไมคุณคะคุณคะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะฉันเห็นกับตาก็ยังกล้าต่อแรงฉันอีกเหรอฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าแกรักจ๋าแกก็แกบอกฉันฉันเลี้ยงดูแกมาฉันรักแกฉันไว้ใจแกแกแค่ผู้ชายคนเดียวอ่ะฉันให้แกได้แกก็แกบอกแกบอกว่าแกไม่เอาแต่แกกลับมาทำระยำรับหลังฉันเนี่ยเหรอคุณอมรคุณอมรหนูไม่ได้ตั้งใจเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกหนูกราบนะคนยกโทษให้หนูเถอะนะกับไอ้หมาตัวนั้นอยู่บ้านฉันกินข้าวฉันแล้วยังมาแว้งกันฉันทรยศหักหลังฉันวันนี้ไอ้สะดอมันทำไม่จริงนะคุณหนูไม่เคยคิดทรยศหักหลังคุณคุณมีบุญคุณของหนูหนูรักคุณหนูทอดคุณคุณหนูรักคุณยิ่งกว่าชีวิตของหนูเองอีกนะคะคุณละพรบังเอิญบุญคุณของฉันมันไม่ใช่ถุงยางมันเลยคุมกำเนิดความคันของแกไม่ได้ไงคุณเคลียร์คะใครไม่รู้ปัดรูปหมาคุณเคลียร์ไปค่ะฉันปล่อยเองในเมื่อเลี้ยงแล้วมันไม่เชื่องฉันก็จะไม่เลี้ยงมันอีกต่อไปคุณละครอย่าได้หนูออกจากบ้านเลยนะคะหนูขอร้องถ้าแกอยากให้ฉันมีความสุขเหมือนอย่างที่แกเคยบอกแกออกไปจากบ้านนี้ซะเพราะฉันคงไม่มีความสุขถ้าหากบ้านนี้ยังมีแกคุณละครอย่าทำแบบนี้คืน
เธอต้อง